สวัสดีครับพี่น้องสุขคนนะครับมื้อนี้ก็จะมาพบมาพอกับเบาตอมกินแซ่บพี่น้องมื้อนี้ก็จะได้เมนูแซ่บๆครับมาฝากพี่ฝากน้องครับแต่เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กครับพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำตกเป็นเนื้อหมูครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ได้แคบหมูมานำครับผักหลายอย่างเลยครับพี่น้องเอ้าเว้าหลายอย่างครับพี่น้องยัดอย่างเดียวครับมาแซ่บๆเบาตอมกันครับคือเก่าครับพี่น้องข้าวเหนียวกล่องใหญ่ครับโอ้ได้แคบหมูมานำพี่น้องคำแรกแหกมาครับพี่น้องคำนี้เพื่อพี่พี่น้องครับอื้อฮืออืมปรุงบ่เผ็ดครับมื้อนี้พี่น้อง เพิ่งหายจากเป็นไข้พี่น้องเป็นไข้อยู่3-4มื้อแล้วอื้อฮืออื้อฮือกินกับข้าวเหนียวครับอบอุ่นเนาะอืมอืมอื้อฮืออืม
อืมครับสำหรับคลิปนะครับขอฝากเพื่อนๆพี่สุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจพร้อมทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ